ขอไปกันส่วนครับไปข้างหน้าเลยครับไปทางใดครับไปเนี่ยไปแนวก็ไม่รู้เอ็กซ์หกดูก่อนไหนเอ็กซ์หกฐานลุ่มเลยเด้อฐานลุ่มสุดเลยครับถ้าจะบุกฐานแนวกลางนี่นะฐานแนวกลางเรียบห้วยกลางตัวไปอ้อมลุ่มเลยเนอะไปก่อนเลยไปก่อนส่วนเลยไปเดี๋ยวนี่อาจจะว่าใครนี่ว่าสไนเปอร์วางนี่ของสไนเปอร์ใส่นี่เนาะของพี่แซมสไนเปอร์สไนเปอร์ไปอยู่แนวหน้านี่แนวหน้าสูงนี่เนี่ยแต่ผมจะเดินพี่แซมครับเดี๋ยวพี่แซมต้องไปอยู่ซุ้มหน้านี่นะซุ้มหน้าเลยเจ้าพี่นี่ไปที่พี่แซมคว้างระเบิดผมเนี่ยไปซุ่มอยู่แถวนั้นเพราะแถวนั้นจะเป็นเวิร์กแล้วครับเวิร์กหนึ่งกระต่ายแล้วไม่ต้องเผยตัวเนอะห้ามเผยตัวนะผมจะเผยตัว3 คนได้นอกนั้นให้ซุ่มอย่างเดียวครับปัดผมตัวมันโดนตบหูงงไงเผยตัวนี่ไหมขออนุญาตแต่งตัวแป๊บนึงนะครับสวยขออนุญาตใช้ถุงมือแบบนี้นะครับพอดีวันนี้ผมรีบครับปกติก็ไปขับรถมอเตอร์ไซค์วิบากอยู่แล้วครับก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ได้นะครับแต่หลังมือไม่ได้นะครับขออนุญาตครับผมเดี๋ยวเราจะลุยกันแล้วนะครับโอเคพร้อมครับผมไปพร้อมลุยโอเคแค่กระสุนพร้อมโอเคไปครับ
โดนยังโดนแล้วครับเยี่ยมแล้วเอาว่าละวันแตะ Hey, I wanna shoot, baby. มันต้องปั่นจักรยานครับ ต้องไก่เนอะ ในโบนเอาโคตรเลยอ่ะติวขึ้นดอยน่ะ ลูกโป่งก็เอาใจกันสักหน่อยหาลูกโป่งก็เอาจ่อๆแล้วกัน หาซาโล่ขนาดนั้นเอาใจกันสักหน่อย ยิงยับเลยแต่ยิงใส่ แน่นอนได้แล้วล่ามีได้ตัวหนึ่งมึงสนต้องหลังได้ไหมมึงสน ยิงลอยก็ได้ครับก็ได้ ถูกต้องนะครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ผมนานโวช่างภาพสนาม วันนี้ผมขึ้นมาสังเกตการณ์นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้คือระเบิดนะครับผม ระเบิดที่ทั้งสองฝ่ายนะครับ จะต้องบุกมาปะทะกันโอ๊ยยิงอีหยังโดนสไนซ์ซองยิงผมทำไม พระเอกของเราลงมาแล้ว